วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะในมีเมนูกับแก้มรสชาติแซ่บๆมาฝากค่ะนั่นคือเมนูกุ้งแช่น้ำปลาค่ะวิธีการทำง่ายมากๆเลยไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะคะก็จะมีกุ้งสดค่ะผ่าหลังแล้วก็เอาขี้ออกนะคะล้างให้สะอาดค่ะกระหล่ำปีซอยมะระฝานเป็นแผ่นบางๆค่ะใบสะระแหน่พริกขี้หนูกระเทียมรากผักชีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวและเกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูกุ้งแช่น้ำปลากันเลยค่ะเราก็จะเริ่มจากเอากุ้งนะคะมาหมักกับน้ำปลาสำหรับกุ้งนะคะจะทำให้มันเด้งกรอบเนี่ยเราก็เอาไปแช่ในน้ำโซดานะคะเอาไว้ประมาณ10 นาทีเนาะแล้วก็แช่ในตู้เย็นกุ้งก็จะมีความสดแล้วก็เด้งๆกรอบๆมากขึ้นค่ะใส่น้ำปลาลงไปนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพอเข้ากันนี้แล้วก็พักเอาไว้ค่ะประมาณ 10-20 นาทีเอาไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะเพื่อความเด้งกรอบให้มากขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะในขณะที่เรากำลังหมักกุ้งกับน้ำปลานะคะเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มนะคะที่เอาไว้ราดใส่พริกขี้หนูสวนค่ะความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยกระเทียมค่ะรากผักชีค่ะน้ำปลานะคะน้ำตาลปี๊บค่ะนี่ก็ลองใส่ดูก่อนเดี๋ยวจะหวานไปน้ำมะนาวค่ะเกลือเล็กน้อยนะคะเสร็จแล้วก็ปั่นให้เข้ากันเลยค่ะตอนนี้นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็ได้ที่แล้วหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะคะเมนูกับแก้มนะคะที่รสชาติแซ่บจัดจ้านนะคะรับรองถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ